น้องเอาอะไรมาให้พี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมจิวัฒน์แล้วก็รายการเก็บตกจากวันเสาร์มามีมนะครับเป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันแต่ดูซะให้เต็มตาโอเคไปส่วนครั้งที่16ครับน่าจะไว้ใจเขาซะหน่อยผมจะออกคลิปให้ได้เลยเพื่อนยาวหมาลงไปในน้ำเกี่ยวหมาอะไรหมาฟุตเหรอก็เดี๋ยวนะ Don't put your dog in the water ไหนหมาผมไม่เห็นหมาเลยอะค่อนข้างงงนะครับแล้วก็อีหยังเดสกาอยู่ no caption ผมเดาออกแล้ว จริงด้วยกรุณาเพิ่มเสียงเบาเสียงด้วยนะครับยังไงเนี่ยเพิ่มหรือเบา เคียวจุโล อ๋อ มาเป็นแต่ส่วนเดียวกันไหม แล้วมึงมีอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เป็นอะไร มาโคโรโซมาโอ้พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวโอเคกูบอกให้พอมึงไม่ได้อะไรไม่เป็นไรวันอะไรก็มาสายก่อนอื่นทำไมเคียวจูโร่ผมแหลมวะหัวเป็นหนามเลยเนี่ยให้จบแล้วกันให้จบแล้วกันเคียวจูโร่กูหัวหนามซะด้วยน้องโคโค่อาจังทันไหมคะพี่ที่ชอบขโมยมะม่วงข้างบ้านอันนั้นน้องแจ็คกี้ไม่ใช่ผมหมูหมากาไก่อีกแล้วเหรอนี่ผ่านมา3 อาทิตย์แล้วนะหมูไก่กาหมาหมูไก่หมูได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาหมูไก่กาไก่หมูกาหมูอย่าเพิ่งอ้าวไปกาหมูกาหมูกาไก่หมูไก่กาไก่โอเคใจเย็นมันจะหลุดช่วงนี้แหละโอ้กาโอ้หัวหมูลิงเดี๋ยวลิงมาจากไหนเสียมันไม่มีเสียเอาเสียมีเสือด้วยเหรอตะกี้น้องปังปอนยังครับโยมเดี๋ยวผมจะช่วยแต่งตัวให้คุณวันนี้นะครับขอลุกไปวัดอรุณได้ไหมครับจะไปชุดนี้จริงๆเหรอครับวัดอรุณเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญควรแต่งตัวให้เหมาะกับทั้งสภาพอากาศและสถานที่ผมว่าตอนนี้ยังดูธรรมดาไปหน่อยลองเปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงสีส้มดูไหมครับผมว่ามันไม่น่าจะใช่ AI แล้วนะอันนี้สีแดงและแอบดูเหมาะสมมากเลยครับสีส้มจะช่วยทำให้ผิวคุณดูสว่างมากขึ้นสีแดงไม่ใช่เหรอครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับยังครับโยมยังไม่เสร็จเดี๋ยวยังครับโยมใช้ได้แล้วครับแต่ว่าผมแนะนำว่าอากาศประเทศไทยเป็นเมืองร้อนถ้าคุณมีเสื้อสีส้มที่แมทช์กับกางเกงและมีรูระบายอากาศจะดีมากๆเลยครับโอเคผมพอจะเดาออกได้ แล้วก็แอบดูดีมากๆเลยครับเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนแรกผมนึกว่าเสื้อกล้ามสีแดงเนี่ยไม่งั้นก็อาจจะต้องเป็นกางเกงสีแบบนั่นแหละสีแครอทนะครับแล้วก็เสื้อกล้ามสีแครอทเอาเป็นสีแดงซะงั้นเอายังครับโยมยังไม่เสร็จผมคิดว่าชุดตอนนี้ระบายอากาศดีแล้วต้องมีสภาพอากาศเพราะเป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ควรแต่งตัวให้มิดชิดกว่านี้นะครับผมแนะนำเป็นเสื้อสีดำที่มีแขนยาวแต่ยังระบายอากาศได้เหมือนเดิมดีไหมครับจะเป็นไงวะโอ้โหเกือบจะดีแล้วครับผมเข้าใจคุณนะครับอาจจะยังเข้าถึงแฟชั่นและการละเทศะไม่เต็มที่แฟชั่นด้วยนะเสื้อคลุมสีดำคลุมทั้งตัวดีไหมครับเพื่อความเหมาะสมครับและดูดีมากๆเลยครับเสร็จแล้วครับก็อย่าลืมนะครับกระเป๋าสีดำสี่เหลี่ยมต้องเอาไปด้วยโอเคแล้วมันจะยังไงวะเดี๋ยวนะผมไม่ค่อยเก็ตใส่เสื้อแบบนี้
กางเกงแบบนี้แล้วลากกระเป๋าสีดำอีตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเสื้อสีแครอททั้งตัวอะไรแบบนี้นะไปวัดแต่มันต้องมีนัยยะอะไรที่ผมไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์แล้วกันพี่ติ๊กคุงส่งครั้งที่หมูแมวกาไก่ นี่อาทิตย์ที่3แล้วนะ อ้าวได้ไหนๆวันนี้ก็วันพุธนะครับยังไงผมก็ต้องปล่อยถ้ามันไม่ได้ผิดกฎอะไรนะ หมูหมากาไก่หมู หมูน่ะไอหมา หมาหมูวัวหมูควายหมูไก่หมา เดี๋ยวตะกี้มา หมูหมา เอ้ยรู้สึกว่าคำที่เขาพูดกับรูปภาพข้างล่างนี่มันจะไม่ซิงก์กัน หมา นะ ไก่หมูหมาไก่แมว ผมว่ารูปไม่ได้ซิงก์กัน หรือว่าเขาไม่ได้ดูรูปเดียวกันกับที่เราดูอยู่ น่าจะแบบนั้น เดี๋ยวใครแสดงความคิดเห็นกับรูปภาพโอเคคิดว่าใครจะชนะผู้กล้าโล่พงาดกับน้องโล่สายแทงแกร่งเกินร้อยคิดว่าใครชนะนาโอฟูมิก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเท่าน้องโล่นะน้องโล่แม่งเกินจินตนาการไปแล้ววิทย์แม่งเท่าไหร่ล่ะน้องโล่ไม่ใช่วิทย์เป็นแสนแล้วเหรอส่งรอบเก็บตกครับพี่ยีวาดรักเมียแมนเคยดูแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าปากของเขาก็โอเคผมเคยดูแล้วเพราะฉะนั้นผ่านผมกับเพื่อนนึกถึงมีมนี้เลยน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู หลายคนมักจะตอกไข่แล้วทิ้งเปลือกไข่ในทันทีหารู้ไหมว่าถ้าเราเอาเปลือกไข่มาขยี้จากนั้นให้ทุกคนตั้งเตารอน้ำเดือดแล้วเทเปลือกไข่ลงไปโดยขั้นตอนนี้ให้ทุกคนคนไปด้วยนะครับเสร็จแล้วให้เทใส่ถ้วยตามด้วยเกลือ1 ช้อนแล้วปิดท้ายด้วยซีอิ๊วหลังจากนั้นให้คนเข้ากันค่อยเทลงถังขยะโดยขั้นตอนนี้เนี่ยจะเสียเวลากว่าปกติแชร์คลิปนี้ออกไปหาเพื่อนคุณที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวันๆมาดูคลิปนี้แล้วให้เขาเสียเวลาไปพร้อมกันโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคลิปนี้ no caption siren head เลย แล้วมัน siren head ตรงไหนวะแล้วคอมเมนต์พี่เธอสปีดพี่สปีดกูsiren head ก็ได้ อีกสักอันน้องอิสราวุธถ้าเซอร์ไอแซคนิวตันไปเกิดที่ประเทศไทยจะเป็นยังไงขอให้ได้ออกนะครับโอเคอันนี้แอปเปิลพูก็คงไม่เป็นเลยโอเคได้กาวิตี้ถ้ามาในประเทศเราทุเรียนอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนี่ครับถ้าเป็นลูกมะพร้าวที่ต้นมันสูงสักประมาณ 3-4 เมตรเนี่ยผมว่าหนักกว่าทุเรียนอีกนะหัวเสื้อแรกนี่น่าจะเป็นแตงโมอันสุดท้ายแล้วแมวนักขี้ขโมยส่งครั้งที่ครับวาดคนตื่นนอน ไม่คนตื่นเช้าแต่คนตื่นนอน Hey what the cat just took a fish get back here police move out cat heading for the doors still moving south lotโอเคอันไหนผมไม่หาหรือผมงงนี่ก็ถือซะว่ามันตรงคอนเซปต์เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าว่ากันเลยนะครับขอให้เข้าใจกันด้วยโอเคนะครับก็สมควรกี่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากมีคนบ่นว่าคลิปมันอาจจะสั้นนะครับความจริงผมอาจไปเป็น20 นาทีบวกบางคลิปก็เกือบ30 นาทีแต่มันตัดแล้วมันเหลือแค่นี้ให้ผมทำไงแล้วกูจะบ่นทำไมวะแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าไปสวัสดีครับเย้